ตอนที่19มาชมวิธีทำพื้นดาดฟ้าท้ายเรือสำเภาเจิ้งเหอลำนี้สวัสดีครับผมชเวงโลดเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่สุดอลังการมาให้ชมกันคลิปถัดไปมาติดตามชมวิธีการวางพื้นดาดฟ้าด้านหน้าของเรือลำนี้มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
ที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางเฉวงทริปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของเฉวงทริปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปราณีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างเฉวงทริปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089 991 2901 ได้เลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องเฉวงทริปโมเดลและติดตามคลิปถัดไปของช่องเฉวงทริปโมเดลด้วยนะครับสวัสดีครับ